เย็นตำเมียงไม่ต้องอาบมานานอ่ะไปอาบมะกรูดเลยพี่มันก็พี่ตอนไปล้มอ่ะไปล้มตรงที่มันตื้นๆนะเอาตื้นๆนะพี่ว่ายน้ำไม่เป็นโอ้น้ำเป็นการว่ายน้ำเป็นแต่ไม่ควรเป็นเอาคนจับก็บังคับเข้าใจว่าไม่โดนบังคับเอาพี่เล่นมาด้วยนะเขาจะลงพี่เล่นไว้ยังไงมันจะได้ไม่โดนอะไรบ้างเล่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟิกอันนี้เล่นจริงถามจริงถ้าหนูไม่อยากโดนอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ลงไม่ได้พี่ต้องไปนั่งนู่นอ่ะไม่อยากโดนอะไรแล้วต้องมาถามคนขับถ่ายวิวก่อนถ่ายวิวก่อนส่งโทรศัพท์ไปข้างหลังใช้เชือกถ่ายรูปเชือกโกโก้นี่ถ่ายไว้สิอ้าวเปิดรายการเอาไหนสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันหน่อยนะคะกับพวกเราอะไรเอ่ยลานบินทีมค่ะนี่นะคะเรามีหัวหน้าทีมนะคะคือเป็นลานบินทีมค่ะถ้าผมไม่ขึ้นเนี่ยเป็นหัวหน้าไม่ได้ที่ให้เกียรติสุดเลยค่ะเลยตั้งชื่อทีมแบบว่าลานบินทีมเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวนะคะก็เราจะไปที่อ่าวมะกรูดนะคะมันมีด้วยเหรอไม่มีพี่ก็พาชมวิวค่ะก่อนที่จะทิ้งพวกเรานะคะเตรียมตัวนะคะนี่ค่ะเดี่ยงค่ะเดี่ยงยังมาค่ะโอ้ยกล้องเลยแม่เดี่ยงค่ะวันนี้เดี่ยงอะขาเจ็บยังมามันบังคับมาปรากฏว่าที่ถ่ายไว้ไม่จริงเรื่องกดถ่ายรอบที่ร้อยเอาที่เก็บถึงบ้างไว้เอาเตรียมก่อนทำที่มันเชื่อลูกเฮ้ยแต่สวยจริงสวยจริงพี่เมย์มาสวยเฮ้ยอะไรอ่ะเสื้อผ้ากุ้งไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะเสื้อผ้าบิกินี่ขายบิกินี่ใครพี่มีดำน้ำไหมคะใส่มากเลยอ่ะใส่มากอ่ะคือตรงนี้มันที่มันคือถ้ำของฤาษีแล้วพี่ช่วยเล่าปรากฏให้ฟังหน่อยค่ะประวัติโอ้โหนี่ไม่ได้พี่เมย์นี่ตายเลยพี่เมย์นี่เหมือนตาย้อยยาน
ไม่ให้ขมิบเลยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เนี่ยเหมือนนั่งลอดช่องในบนถนนเลย เดี๋ยวเลย